สวัสดีค่ะวันนี้มีน้ำตกเด้อค่ะกับมีข้าวเหนียวนี่ก็ข้าวเหนียวด้วยจ้ะน้ำตกมาค่ะทุกคนมาได้จ้ะน้ำตกแบบว่าสามชั้นพวกหมูอืมสวยกระยาวมาด้วยค่ะมาใส่มันกันรูปปิดประตูสมตั้งมาด้วยจ้ะสับแล้วค่ะแบ่งอืมน้ำใหญ่มากน้ำตกอย่างนี้แซ่บมันเหรอหอมครับอ้ายมาแบ่งกันมาด้วยกันต้องขาวกัน
ยหวานหวานปากหวานดังหวานมากขอบคุณค่ะติดตามรับชมยี่วันพักแตกเนาะค่ะเนาะคลิปหนามาพอกันใหม่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ